มาโอเคเท่านั้นไม่พอเลยครับอันก็ลบไหนก็เดือด2,500อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบต Isuzu Dmax เครื่องยนต์ 2,500 นะครับใส่แบต Amaron GO 95D 31 ขั้ว L นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็มาฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ